สวัสดีครับเด็กๆและทุกๆคนนะครับเจอกับพี่บอลอีกแล้วนะครับในวิชาดนตรีสากลนะครับหรือดนตรีเด็กเล็กนั่นเองนะครับผมทุกคนครับวันนี้พี่บอลจะนำเสนอเรื่องเสียงอีกแล้วนะครับชื่อตอนว่าเสียงที่เกิดขึ้นจากที่มนุษย์สร้างขึ้นครับทุกคนเนาะเด็กๆรู้ไหมครับสิ่งของมากมายหลายอย่างนะครับในโลกใบนี้ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับสิ่งของบางอย่างนะครับล้วนแล้วแต่มีเสียงเช่นกันนะครับเนาะอย่างเช่นเสียงของรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับที่เด็กๆเคยได้ยินอันนี้คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับและก็เสียงที่ไม่ต้องสร้างเลยไม่ต้องประดิษฐ์เลยก็คือเสียงพูดของคนเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นกันนะครับเช่นเสียงตะโกนเสียงพูดเสียงร้องเพลงนะครับผมอันนี้ก็จัดอยู่ในเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับทุกคนเนาะนะครับและก็อีกอันนึงก็คือเสียงดนตรีนั่นเองนะครับเสียงเครื่องดนตรีต่างๆนะครับผมนะที่เด็กๆได้ยินนะครับเพราะว่ามนุษย์เป็นคนเล่นใช่ไหมครับและก็ทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับแต่ว่าเสียงที่เกิดขึ้นจากเครื่องดนตรีเดี๋ยวพี่บอลจะแยกจำแนกไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยวเด็กคอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับแต่วันนี้เรามาเจาะลึกกันในเสียงของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับผมนะโอเคเด็กๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่ามีเสียงอะไรกันบ้างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเดี๋ยวแบบนี้แล้วกันนะครับพี่บอลจะพาเด็กๆไปชมและไปฟังในท้ายคลิปนะครับโอเคนะครับไปฟังกันเลยครับและนี่คือเสียงโทรศัพท์นะครับที่เด็กๆได้ยินนะครับเสียงโทรศัพท์อาจจะมีหลายๆเสียงหลายๆรูปแบบนะครับแต่พี่บอลยกมาเสียงเป็นประมาณนี้ครับและต่อไปนะครับก็คือเสียงของการตบมือครับเมื่อกี้ก็เป็นเสียงตบมือนะครับและเสียงต่อไปครับที่เด็กๆได้ฟังก็คือเสียงแก้วแตกครับโอ้เสียงแก้วแตกนี่ดังเปล้งเลยนะครับต่อไปก็คือเสียงของมอเตอร์ไซค์ครับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์กันไปแล้วเราไปฟังอีกรถหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นรถไฟครับไปฟังกันเลยยูเสียงที่เด็กๆได้ยินทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย